คนกินตำขามย้ำขึ้นยกโยมขึ้นในสดคือกระปุ่นเลย โอ้เนาะนี่นแหละก็บอกสดขึ้นหลับเนาะเป็นลาบมึงนี่กูพาสดตำแปลกนี่ตายกระแดดเลยต้องใส่ลมสิโมต้องค่ะจมพ่อโอ้ยจมแห้งญาติพี่น้องเอ้ยนี่ใช้ได้หรอสมกับสมแสบกับแสบมดสำเนียงปูหน่อยใส่น้ำแห้งนี่คือนี่หรอนี่อย่างบ่กินไปก่อนอย่าเด้โมได้สิบ่อยเขาเลิกกระเดะพร้อมจิโอ้ยมา มันตำยังไงตำให้พูดตำได้กี่แตกเลยสดเอาคำหวานบ่สมดอกหลาเอาจะป้อนลองมึงแม่บ่ตอนนี้คนจริงลูกหยาบขึ้นแล้วโอ้จบกับมีแม่แก้มฉีกตอนให้เบิ่งแน่มาปากไหมสิยังให้เจ้าสิกันเบิ่งเท่าได้กินขี้แล้วคือขนาดโอ้ยสีเดียวกันเลยมีแนวหมูเพชรซ้ำน้ำมันเลยอีนางโอ้เอาข้าขี่หวานบ่เนี่ยหวานบ่ในบอกมะขามหวานใช่เหรอต้มเข้มโอ้น่ะอย่าคายเด้ต้องกินนะเมียเฮ็ดอ่ะยาปฏิเสธเด้มันจะรอดมันเอาคืนนี่ไหมเค็มน้ำปลาแดกใส่แต่ปลาแดกดูซื้อได้นะแล้วใส่น้ำปลาใส่เกลือไปน้ำได้ซ้ำใดนะเอาน้ำตาลใส่น้ำจักหน่อยไม่หักใส่น้ำตาลกล้วยยังไงน้ำตาลใส่น้ำจักหน่อยมันจังสิลดความเค็มลงเดี๋ยวเค็มก็ต้องกินไม่เค็มมาได้คือว่าหวานอยู่แหมสมือนี่เค็มมาเดี๋ยวก็จมเนาะด้วยเค็มกับว่าเค็มเนื้อของคนซื้ยังดูสาวไฟคืออ้อมอย่างคือว่าตรงสันกินแม่เข้มกับอดเอากินขี้แล้วมาเนี่ยขี้มากมันขี้เฮงตะกี้กินเดียวกันผมงอกวันนี้เลย